หงุดหงิดตั้งแต่เช้าไอตัวฉันวันนี้หงุดหงิดที่สุดเลยโนบิตะถ้าพลาดแล้วก็รับรองแกเจอความหงุดหงิดฉันแน่นอนแกหงิดกินแน่นอนเยอะไม่รู้ไม่ชี้ถ้าทำให้โกรธแล้วก็เรื่องใหญ่แน่ตั้งใจเล่นกันด้วยนะโนบิตะไม่งั้นแกหงิดกินแน่นอนเฮ้ยยังเฮ้ยโอ้รับผ้ากระจกแตกอีกแล้วเฮ้ยแกนะแกรับผ้ากระจกแตกเสียงร้องไห้ดังชะมัดเลยรู้ตั้งแต่ก่อนจะเข้ามาในห้องซะอีกนะเนี่ยโอ้โหเสียงมาก่อนคงจะโดนใจแอนรังแกมาอีกแล้วสิท่านายอ่ะทำไมถึงรู้เอาหม่อนทั้งอย่างมันก่อนนะทุกทีมันก็เป็นอีแบบนี้ละฉันถูกแกล้งจะร้องไห้กับบังทุกทีจริงๆนั่นแหละโวยวายอาการหนักแท้ว่าทำไมนายที่ได้เป็นฝ่ายร้องไห้กลับมาทุกทีเลยก็มันแง่ล่ะพูดฉันมันตัวเล็กกว่าใจแอนนี่นะนอกจากนี้ยังผอมกว่าแล้วก็เรี่ยวแรงน้อยกว่าอีกด้วยแถมยังใจปลาซิวกว่าใจแอนเขาด้วยซ้ำเฮ้ยเจ็บใจนักยังไงฉันก็เทียบกับใจแอนไม่ได้สักอย่างอยู่แล้วที่นายชนะก็มีแค่เรื่องเสียงร้องไห้นี่แหละที่ดังมากเลยล่ะจริงสิใช้เสียงให้เป็นประโยชน์ดีกว่าอย่าทำให้เสียงแข็งอะไรอะนั่นถ้าดื่มไอ้นี่เข้าไปแล้วก็โนบิตะจะไม่มีทางแพ้ใจแอนอย่างแน่นอนหมายความว่ายังไงเอาหน้าลองดื่มดูเองก็แล้วกันนะท่าทางจะขมแฮะไม่ขมหรอกนะหลอกฉันแน่ๆเลยมันต้องขมแน่ๆงั้นนายลองดื่มดูก่อนดิช่วยไม่ได้แฮะเฉยเหรอไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอ่ะหมอโอ๊ยเมื่อกี้นี่มันอะไรพอดื่มยาทำให้เสียงแข็งนี่แล้วนะส่งเสียงตะโกนแล้วก็เสียงจะกลายเป็นก้อนแข็งถ้านายจะถูกใจแอนหลังแกเมื่อไหร่นะแค่ตวาดใส่ให้ดังๆก็พอแล้วล่ะอย่างนี้นี่เองอ่ะกินเข้าไปเลยยาทำให้เสียงแข็งออกฤทธิ์ถึงวันพรุ่งนี้ก็จริงนะแต่ไม่ต้องรีบหรอกไม่ต้องรีบยังไงล่ะฉันจะไปเล่นงานเจ้าใจแอนให้ร้องจ้าเดี๋ยวนี้เลยใจแอนใจแอนเวลาที่ไม่อยากเจอก็เจอแต่เนี่ยต้องตามหาให้เจอโนบิตะมาได้จังหวะพอดีวันนี้หน่อยสิจ๊ะเดี๋ยวชิสุกะจะไปที่ไหนเหรอบอลน่ะมันติดอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวตรงไหนเร็วๆนั่นไงตรงนั้นแหละโอ้โหสูงน่าดูเลยฮะขอร้องแล้วนะเก็บไว้ทีนะจ๊ะโนบิตะไม่ไหวหรอกต้นไม้สูงขนาดนั้นจะเก็บได้ไงโอ้ยตายแล้วนี่มันอะไรอ่ะจริงสิใช้ไอ้นี่เลยฮะนี่เป็นฐานเลยนี่เขียนมันลงโอ้โหโนบิตะทำเรื่องมหัศจรรย์ได้ด้วยโนบิตะสุดยอดไปเลยแหมอะไรกันไม่เท่าไหร่แล้วหน้าแค่นี้นี่โนบิตะจ๊ะไหนลองทำแบบเมื่อตะกี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งสิฉันน่ารู้สึกประทับใจมากๆเลยก็งั้นก็ฉันก็เด็กมาดิอะไรโอ้ยเจ้าแบบขโมยมาดิเดี๋ยวนี้เลยนะเอามาเอาขึ้นมาเจ้าแบบขโมยเอาไงอ่ะโอ้ยสำเร็จแล้วโอ้โหอีกแล้วเก่งจังเลยยอดไปเลยโนบิตะวิเศษมากเลยจ้ะพอถูกชมขนาดนั้นแล้วฉันจะเขินนะ Ha
ษทีนะไม่ใช่เวลามาทำเหลิงอยู่ตรงนี้อะต้องรีบหาใจแอนให้พบฉันขอโทษนะจ๊ะชิซุกะจ๋าขอโทษจ้ะ เอ้ยหงุดหงิดตั้งแต่เมื่อวานซืนจะเป็นใครก็ได้ มาเจอกันหน่อย จะได้แก้หงุดหงิดจากฉันหน่อยโอ้ยใครก็ได้ท่านผู้ชมก็ได้ครับ ใครก็ได้ครับเอ้ยหงุดหงิด เซเนโอเห็นใจแอนบ้างไหมถามไม่ตอบเหรออะไรเนี่ยโอ้ยสิเฮ้ยเยอะมากเหยียบ หางหมาโอ๊ยอะไรกันเนี่ยไม่เร็วว้ายโอ้โหบันไฟฉันหมายใครนะใครยั่วหมาก็ยั่วอย่ายั่วเลยน้อยมันต้องกัดเงยมันต้องฟาดเฮ้ยตายแล้วเสียงใครอีกอะช่วยด้วยค่ะก็ได้ช่วยด้วย โอ๊ยทำไงดีอะจะตกแล้วใช้ไม่ได้แฮะตัวมันเล็กเกินไปหน่อยอะช่วยด้วยใช่แล้วตกแล้วไม่ลื่นเลยได้ไงอ่ะขอบคุณมากเลยครับพี่ทีหลังเล่นอะไรระวังหน่อยนะโอ้ยเจ็บคอไปหมดเลยเจอตัวเรามันต้องกัดเหยียบหางหมาโอ้ยเสียศักดิ์ศรีหมดไปไหนหยุดเฮ้ยมาไม่ได้ยินเสียงเราไปแล้วมั้งเจอตัวจนได้เจอแล้วมาดวลกันโอ้ยเอาถังขยะฟาดหน้าฉันนั่นหน่อยไก่กล้าดีมากนะวิตาเดี๋ยวจะฉีกแกให้เป็นชิ้นๆแล้วปอกให้ฉันก็เหมือนกันเอาแล้วนะเฮ้ยมันทำอะไรโอ้เรียกทาซานมาแล้วไงเฮ้ยอะไรลอยมาเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรกุ้งกิ้งอะไรของมันเนี่ยโอ้โหแปะโอ้โหบังอาจเอาขนมอะไรนี่มาแปะใส่หน้าฉันแบบนี้ดูถูกกันชัดๆเลยจะอยู่เลยแกโอ้ยจะตายแน่ครั้งนึงแล้วกันดูมันจะพ่นอะไรไหมกันใจเย็นบ้าโอ้โหมาสิฉันมาอยู่แล้วนี่โชว์เปรี้ยงก็ให้ว่ะโอ้โหมาพูดเลยมาชกหมดมาเลยคนง่ายโอ้ดีให้เด็กมากเลยโอ้ชอบเพราะมีจระเข้ฟาดหางด้วยขี้ฮกตะละล่าติงต้องมากติงต้องสลายเองเลยจะหมดในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอโอ้ยเจ็บคอไปหมดแล้วเป็นไรโนบิตะจบแค่นี้เองแหละพลังเสียงของแกเจ็บคอจนไม่มีเสียงแล้วจริงสิเราคงจะตะโกนมากเกินไปหน่อยแล้วมั้งเสียงมันเลยแหบเจ็บคอไอ้แล้ววายแย่แน่ๆเลยฉันใช่แกแย่แน่ๆพึมพำในคนเดียวถึงขอโทษกับสายไปซะแล้วงานนี้มีพบตาลาล่าให้แกเต็มตัวเต็มใจไม่ได้เลยหงุดหงิดมากเลยสบายนะครับโอ้ยหนวกหูจะมัดจ้าเลยเจอเต็มเลยโอ้มันร้องโอ้ไม่ไหวแล้วเสียดแทงรูหูไม่ไหวแล้วเฮ้ยโอ้โหลอยมาทับอีกโอ้โหเมื่อกี้เสียงก็ทะลวงแล้วนี่พลังเสียงกลายเป็นคำพูดที่ดุแรงมากเลยครับท่านผู้ชมกรบมิดไม่เนี่ยเหลือแค่หัวพอแล้วไม่กล้าแล้วโอ้ยมีซ้ำเติมอีกสำเร็จแล้วชนะใจแอนได้แล้วโดเรมอนช่วยฉันเต็มไปหมดเลย
เป็นอะไรไปอะโดเรมอน เฮ้ยคือว่าสงสัยฉันจะเป็นหวัดซะแล้วอะสิช่วยโอ้ย จะทำให้มันรกไปทั่วบ้านจะได้ไหมฮะ โอ้ยขอโทษนะครับแม่ แย่จังเลยแล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะเก็บกวาดเสร็จกันล่ะเนี่ยพรุ่งนี้ละมั้ง จะโช โอ้โหเต็ม โอ้ย10%ขอโทษครับ